กอะออกไปถ่ายเนี่ยเอารถแล้วก็ปิวแล้วก็เดินเนี่ยเข้าใหม่เข้าอันนี้สองอันน่ะนี่น่ะ ไม่อยากว่าเป็นดอกตั้งเต่าไม่ได้โค้ก็ไม่คุณไงซื้อรถพอดี